นี่โอ้เท่แท้โอ้บรรยากาศตอนแรงทีมงานมีพนักงานบริการแต่งอยู่เขากินตัวนี้เป็นชั้นสองเลยถึงชั้นสองโอ้คักเลยกระเป๋าเจ้าส่งเจอหมดเลยทีมงานที่ว่าจัดการกระจายเนี่ยมาแม่ไอ้เหล่าเราคือว่าเนี่ยเก็บความดุตุ้มทิศเอง มีสัมภาษณ์พนักงานอยู่เพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่เทิงต้นไม้นี่เฮ็ดเวียกอยู่เทิงต้นไม้ซื้อสาวนุชเฮ็ดเวียกอยู่นี่ได้ตั้งแต่ก่อนโควิดเพิ่นบ่นุช แม่นแหละก่อนโควิด ก่อนโควิดมาอัน2000ตอนให้อิดมา2019เนาะ 2019 แล้วก็โควิดระบาดแล้วก็เลยปิดบริษัทแล้วก็แยกย้ายกันไปอยู่ไผอยู่มันแล้วมาเปิดอีกมาอยู่อีก โอ้เจ้าก็บ่เปลี่ยนใจกลับมาอีกบ่หรือว่าเบื่อแล้ว บ่เบื่อ บ่เบื่อ เพราะคอยมักอันธรรมศาสตร์อยู่แล้ว มักอยู่กับธรรมชาติ แม่ นึกว่าเพิ่นมาเปิดมาโอ้จ้างก็บ่ไปอีกแล้วสิ กลับมาอีกเนาะมันมีอีหยังที่ว่าเฮ็ดให้เจ้ามักธรรมชาติมักเฮ็ดเวียกบริการ ในตัวข่อยมักแบบว่าธรรมศาสตร์แล้วก็มันงามตาในสายตาข่อยแล้วก็ สบายใจสบายตา อากาศซุ่มซื่น เอามักไปอยู่ไว้หั่นแหละ นุชได้จักปีแล้วก็ 19 ปี 19 ปีนี่นึกว่า15 ปีท่านเรียนจบม.ใดหั่น บ่เรียนจบนี่บ่จบเทื่อมีแต่ว่าจบอันม.1 ม.2แล้วก็ จบม.1 ม.2แล้วก็เศร้า เสาออกบ่มีใครช่วยเวียกพ่อแม่เด้ เอามาอยู่พี่ก็บ่ได้ช่วยเวียกพ่อแม่คือเก่า นั่นแหละ แต่ว่ามาหาเงินไปซอยมีไอ้น้องจักคน มี5คนแล้ว2คนเอาอันลงเรือนแล้วแล้วก็ยัง3คนก็เลยผู้หนึงก็เป็นซ่อนครู เป็นครูติ แม่เป็นครูแล้วก็ไอ้ผู้หนึงอยู่อันเป็นเพิ่น อ๋อเจ้ามาอยู่ป่าจากมือแล้วออกไปในเมืองเทื่อนึงก็ เดือนหนึงออกเทื่อหนึง เดือนละเทื่อว่ะ แม่นล่ะ แล้วออกไปจากมือซั่น บางทีก็เวลาบ่มีเวียกแล้วก็ขึ้นมามีเวียกก็อยู่ดนอยู่ อ๋อมีนุชมีความในใจอยากบอกอีกอย่างบ่ บ่มี เอาอันดีใจที่ว่ามาแล้วเฮ็ดเวียกบริการจัดแนวอยู่แนวกินให้แขกนุชมีอย่างที่ว่าเฮ็ดแล้วรู้สึกประทับใจแบบ แม่ไหน มัน ประทับใจ มันมีเรื่องราวอีกอย่างที่คักๆบ่หรือว่ามีอย่างอยากเว้าสู่ฟังบ่ อืมบางทีก็คักแน่บางเทื่อก็คักบ่คักเดจังซี่ โอ้ตั้ง2019ถึง2024พอดี4 ปีเนาะ แม่นล่ะ 4 ปีแล้วนุชได้เป็นพนักงาน เป็นเงินเดือนวะเรื่องกินเงินมือ อืมเงินเดือน เงินเดือนบ่ เงินเดือนก็กินเงินมือก็กิน อ๋อบ่ฮู้ว่าซื้อแท้ซื้อหยังก่อน ซื้อนุช ฮะ ซื้อนุช นุชตัวเดียวนี่หว่า แม่นล่ะ เอาซื้อแท้เลยวะ ซื้อแท้ เอาแล้วซื้อลิ้นซื้อหยังซะ มีนะ เอาน่าจะซื้อแท้มีนาซื้อลิ้นซื้อนุชเนาะโอ้ ซื้อลินซื้อมีนาซื้อแท้ซื้อนุช โอ้ถือว่าไอ้นับถืออันหัวใจพวกเจ้าที่ว่า มีความอดทนนะแล้วก็อยู่แบบธรรมชาติแล้วก็บ่คิดฮอดที่ว่าอัน ใน ต้น เมือง พอกต้นพึ่งในเมืองฮะอันนี้ไอ้นับถือน้ำใจพวกเจ้าแท้ว่า เห็นแล้วรู้สึกดีใจรู้สึกปลื้มใจถ้าเป็นเจ้าของบริษัทนี่สิเอามาให้บักหลายแล้วเนาะตอนเนาะ
เดี๋ยวสิไปเว้าสู่เจ้าของบริษัทฟังเนาะ ว่าพนักงานเขาอยู่ที่เขาอดทนหลายขนาดใดที่ว่าเฮ็ดเวียกเปอาหารตื่นแต่ละมื้อตื่นจากโมงก็ แขกไล่นี่ก็ตื่น4 โมง 4 โมงมาแต่งดังไฟแต่งกินใช่ป่ะ นี่น่ะ แต่งกินพอดีแล้ว6 โมง 4 โมงนี่ตื่นแบบว่าช่วงยามฝนนี่ฝนก็ตกแดดแล้วก็ อ่าฮะ ตื่นเช้าแดดแล้วก็ข้าวสุกยากสุก โอ้ยามฝนแล้วมันฟื้นเปียกมันบ่ แม่นฟื้นเปียก ฟื้นเปียกแล้วเข้านั้นซุกแล้วก็ปกติแขกเขากินข้าวจากโมงใช่ กิน8 โมง 8 โมงแล้วก็ บางได้แขกน้อยก็ตื่น5 โมง โอ้กะว่า8 โมงก็ให้เอาอาหารทรงแขก 8 โมงลงไปส่งของกิน9 โมง9 โมง8 โมงครึ่งแล้วอะอีกเขา9 โมงแขกก็มาฮอดตู้ตั้งพระเขาให้พระเจ้า โอ้แสดงว่าแขกตอนเช้าเขาจะออกไปแล้ว ไป ขี่สลิง แม่ไปขี่สลิงไปชมวิว อ๋อขี่สลิงตื่นเช้ามาแขกไปขี่สลิงไปชมวิว แล้วเขาก็ไปเกียมอาหารไว้ท่า แม่นาย ประมาณ8 โมงครึ่งแขกกลับมากิน กินแล้วเขาท่าเอายันมาเริ่มกินน้ำเขา ถ้าแล้วเขาเจ้าออกไปแล้วอนามัยตึกตะไมแล้วคืนไปซักเครื่องแล้วก็ไปเอาของกินแล้วหรอแต่งกินให้กระเจ้า มื้อหนึงนี่แสดงว่าตื่น4 โมงเนาะ4 โมงแต่งกินฮอด มีแต่ว่า 7 โมง บางแขกก็แขกน้อยแขกหลาย อ๋ แขกน้อยก็ อ ตื่น5 โมงแขกหลายก็ตื่น4 โมง หลังจากไปเมียนเอาของกินไปล้างถ้วยล้างหม้อแล้วก็มาเอาเครื่องไปซักนั่นบ่ แม่นาย เอาเครื่องไปซักแล้วเฮ็ดจังได๋ต่อวะเนี่ยอาหารเที่ยง อาหารเที่ยงซักเครื่องแล้วก็เอ่อไปเอาของกินมาแล้วก็แต่งกินอันนี้พนักงานเฮาแล้วก็แล้วเวียกแล้วก็อันแล้วเวียกก็เฮ็ดของกินอันห้องแขก อ๋อแล้วก็จนฮอดตอนแรง เฮาตอนเองเฮาประมาณ4-5 โมง 6 โมงจึงขึ้นไปแคมป์ โอ้แสดงว่ามื้อหนึงตั้งแต่ตื่นเฮ็ดเวียกตั้งแต่5 โมง4 โมงจนฮอด4 โมงเช้าฮอด6 โมงแลงนั่นบ่อ๋อแล้วอันปู่บอนปู่หยังนี่เด้อ ปูหมดแล้วก็ปูหมดแล้วก็ตังปลาข้าว เอาปลาเข้าอีก แล้วก็เมื่อมีแต่ว่าจานไม่ยังมีแต่ไก่สวยผู้หญิงล้างถ้วยล้างจานดึกๆดื่นๆจังซี่มีแต่ตอนเช้าลงมาเบิ่งบอลสะอาดจังซี่ อ๋อแล้วก็มากวดเบิ่งอีก อืมบ่มีแขกมาแบบเว้าโอ้ไม่หยังขี้ไล่แท้สิบ่แม่น บ่มี นี่แบบบ่มี บ่ฮู้นะบ่เคยได้ยินบ่ บ่เคยได้ยิน แต่ว่า มีแต่ว่าไก่เว้าแต่เขาเจ้าก็บ่ได้เว้าหยังมีแต่ว่าไก่มักจะเว้าจังซี่จังซั่น ว่าอาหารแซ่บหรืออาหารบ่แซ่บดีกว่า บางคนก็ตัวว่าไก่ส่วนหลายเขาตัวว่าอาหารบ่แซ่บว่าตัวแดว่าผู้หญิงเขาก็มักยองกับตัวแดจริงแซ่บจะตายจังซี่นะ เออ นี่เขาเว้าอันยกไก่ซื้ออันหั่นบ่เกี่ยวอันหั่นของอันของแขกมีแต่เว้ายกอาหารไก่ซื่อๆ บางคนเขาจะกินอาหารลาวของเมีย นี่แต่แขกนี่แต่ว่าแขกลาวนั่นแหละอยากกินอาหารลาวเหรอ มีแขกลาวอยู่บ่ นี่ ลูกซอสเนื้อ อืม เขาจะลอกอาหารลาวทางประเทศก็มีบางเขต บางทีก็เขาก็อยากลองกินจีนเบิ่งอาหารเขาอาหารซื่อ โอ้นุชต้องภูมิใจที่ว่านุชได้เป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์รักษาป่าสงวนแห่งชาติเนาะขนาดตอก็ยังบ่มีโอกาสเลยเนี่ยลอยมาแต่ละเทือก็บ่แม่นง่ายอีก โอ้ขอบใจแล้วน้องนุชเด้อ ๆใส ขอบใจอะไร ยานพระเจ้ารัก เออ เอาก้อนมาตอนตลอดเลยก็ดีเลยนะ แม่นบ่สิเป็นหยังโอ้วิวนี่งามอีหลี ต้องเขียนชื่อได้ แม่น โอ้ต้องเขียนซื้อ แต่ที่เช่นซื้อใส่แบบ อืม ซื้อนุชบอ นุชยวนพนักงานจากคนกันอยู่นี่ ที่นี่ไม่ค่อยได้นับเที่ยว บ่ค่อยสินับมีฮอด30บ่ ประมาณเ28นี่แหละ 28 29อันบ่ นั่นแหละ อ๋อ
ที่ว่าพนักงานฟูลไทม์ประมาณ28-29โอเคโอ้หลายเติบ จริงเป็นลียัง